ทัพอิสราเอลนั้นยังคงเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยนอกจากโจมตีเมืองราฟาซึ่งกองทัพบอกว่าเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของฮามาสกองทัพยังทำการโจมตีตอนเหนือและตอนกลางของฉนวนกาซาเนื่องจากอิสราเอลบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นกำลังฟื้นคืนชีพในบริเวณดังกล่าวกองทัพอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินรบของตนนั้นโจมตีต่อเป้าหมายก่อการร้ายหลายสิบจุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งในการโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยครับหน่วยป้องกันพลเรือนของกาซาระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 31 รายและบาดเจ็บอีก 20 รายในค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัสทางตอนกลางของปาเลสไตน์ฮามาสนั้นเองก็มีการเผยแพร่ภาพการต่อสู้กลับด้วยปืนคกโดยระบุว่ากำลังมุ่งเป้าไปที่กองกำลังอิสราเอลที่ประจำการอยู่ที่จุดผ่านแดนราฟาซึ่งเป็นช่องทางสำหรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ขณะนี้ปิดให้การบริการในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลให้คำมั่นว่าจะต่อสู้กับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาต่อไปจนกว่าฮามาสที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนั้นจะพ่ายแพ้และตัวประกันที่เหลือนั้นจะได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดครับขณะเดียวกันนะคะเรื่องของประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะภายในคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นโยอาฟกาลันเองเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องนะคะให้กับผู้นำอิสราเอลนั้นได้มีการวางแผนสำหรับหลังจากที่สงครามเนี่ยจบลงหรือแม้กระทั่งการเตือนเรื่องของแนวคิดในการต่อต้านที่จะให้อิสราเอลเนี่ยเข้าไปปกครองที่ฉนวนกาซาล่าสุดนี้นะคะมีการรายงานเพิ่มเติมว่าแบรนนี่แกลนส์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะรัฐมนตรีสงครามเนี่ยออกมายื่นคำขาดบอกว่าอยากที่จะให้ครม.มีการวางแผนในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสให้แล้วเสร็จภายใน 8 มิถุนายนนี้โดยเขามองว่าก่อนหน้านี้ที่มีการยื่นถึงประเด็นเรื่องของการพูดคุยกันจัดทำแผน 6 ข้อหลังสงครามไม่ว่าจะเป็นควรที่จะมีการกำจัดกลุ่มฮามาสหรือว่านำตัวประกันคืนมาสร้างทางเลือกในฉนวนกาซาหรือว่านำชาวอิสราเอลกลับสู่ภาคเหนือของประเทศรวมไปถึงวางแผนเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียนั้นกลับมาเป็นปกติพอมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาค่ะทำให้ทางการของอิสราเอลเองโดยสำนักงานรัฐมนตรีอิสราเอลมีการแถลงการแล้วก็ปฏิเสธถึงคำขู่หรือว่ากรณีเรื่องของการยื่นคำขาดตรงนี้จากแบนนี่แกลนส์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามองว่าถ้าเกิดว่าภายใน 8 มิถุนายนเนี่ยรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยเขาจะพาพรรคของเขาเนี่ยลาออกหรือว่าถอนตัวจากการเป็นรัฐบาลขณะเดียวกันทางการก็มีการแถลงการปฏิเสธบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะยิ่งทำให้เกิดความจุดจบแล้วก็เกิดประเด็นเรื่องของความพ่ายแพ้ของอิสราเอลขณะเดียวกันยังถามกลับไปที่แบนนี่แกลนส์ด้วยว่า3เรื่องที่ผู้นำอิสราเอลเขามีการยึดมั่นอย่างเช่นกำจัดกลุ่มฮามาสต่อต้านการก่อตั้งองค์กรปาเลสไตน์รวมไปถึงต่อต้านการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ทั้ง3เรื่องนี้แบนนี่แกลนส์ได้คิดแบบนี้หรือไม่ค่ะคือตอนนี้เหมือนว่าในคณะรัฐบาลของเนทันยาฮูนั้นเนี่ยเริ่มเสียงแตกกันมากขึ้นเพราะว่าสงครามเนี่ยมันลากยาวมาพอสมควรนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเนทันยาฮูนั้นเนี่ยต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยก็เริ่มมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับทางด้านเนทันยาฮูนะครับคุณผู้ชมในขณะที่พิธีสำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยมอร์เฮาส์เมืองแอตแลนตาแห่งรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยก็มีการประท้วงนะครับเพื่อที่จะคัดค้านการทำสงครามของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ปรากฏว่ามันมีพิธีการจบการศึกษาเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านโจไบเดนเนี่ยนะผู้นำสหรัฐเนี่ยเดินทางไปกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีการดังกล่าวปรากฏว่าผู้สำเร็จการศึกษาบางคนเนี่ยนะเขานั่งหันหลังให้กับทางด้านโจไบเดนก็คือไม่ฟังไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่โจไบเดนบอกคือโจไบเดนนั้นเนี่ยพยายามจะบอกนะครับว่าประชาธิปไตยคืออะไรเราไม่สามารถหยุดสงครามที่ประทุขึ้นนี้ได้แต่ตนอยากจะบอกให้ชัดเจนว่าตนเนี่ยสนับสนุนสันติภาพส่วนการประท้วงที่ไม่ใช้ความรุนแรงนั้นควรถูกรับฟังตนก็สัญญาว่าตนเนี่ยได้ยินการประท้วงเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีวิกฤตด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซานั่นคือเหตุผลที่ตนเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีเพื่อหยุดการสู้รบนำตัวประกันกลับบ้านตนทำข้อตกลงและทำงานตลอดเวลาเพื่อเป็นผู้นำในความพยายามระดับนานาชาติกับการช่วยเหลือเพิ่มเติมในฉนวนกาซาตนกำลังทำงานเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนต่อไปไบเดนบอกว่านี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่ยากและซับซ้อนที่สุดในโลกมันไม่มีอะไรง่ายเลยตนรู้ว่ามันน่าโมโหและทำให้หลายๆคนนั้นหงุดหงิดรวมถึงครอบครัวของตนเองด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดคือตนรู้ว่ามันทำให้ใจคุณนั้นแตกสลายซึ่งมันทำให้ตนรู้สึกพังเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าตรงนี้แหละนักศึกษาส่วนหนึ่งนั้นเขาไม่เห็นด้วยนักศึกษาที่เข้าร่วมเนี่ยพวกเขาสวมชุดเคฟิเย่ซึ่งเป็นผ้าโพกศีรษะขาวดำกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของกลุ่มชาวปาเลสไตน์ผูกไว้รอบเสื้อคลุมของพวกเขาบางคนนั้นก็ชูธงปาเลสไตน์
ขณะนักศึกษาบางคนนั้นลุกขึ้นยืนชูกำปั้นส่งให้กับไบเดนอย่างไรก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดพิธีเนี่ยสิ้นสุดลงไม่มีการขัดจังหวะจากผู้ประท้วงแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็คือเป็นการแสดงออกแบบมีอารยะเป็นการอารยะขัดขืนนั่งหันหลังให้ไม่ฟังเอาผ้าเนี่ยนะมาผูกไว้ที่ชุดคุยนะคือแม้ว่าจะไม่มีการประท้วงหรือว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะอย่างเป็นทางการหรือว่ารูปธรรมเองก็ตาม จากเรื่องของอิสราเอลนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าเรื่องของกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าผู้นำของยูเครนเนี่ยพยายามที่จะออกมาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกเนี่ยส่งมอบอาวุธหรือว่าความช่วยเหลือให้กับทางการยูเครนหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผู้นำของยูเครนออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าทางการของสหรัฐอเมริกามีการจำกัดหรือมีเงื่อนไขในการที่ให้ยูเครนใช้อาวุธที่ชาติตะวันตกส่งมาประเด็นเรื่องนี้อาจจะทำให้กองกำลังของยูเครนนั้นพ่ายแพ้ต่อกองกำลังของรัสเซียสอดคล้องกันค่ะกับทางที่สสของยูเครนมีการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกายกเลิกข้อจำกัดนะในการใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดต่างๆเรื่องของการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียเขาหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายที่สำคัญแต่ที่สุดแล้วค่ะจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงการแล้วก็ย้ำชัดว่าณวันนี้เองเรื่องของการพิจารณาการที่ยูเครนนั้นใช้อาวุธของชาติตะวันตกสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าแม้ว่าจะมีการประกาศเรื่องของแพ็กเกจความช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่สำคัญที่สุดเลยคืออุปกรณ์และก็เงินทุนทั้งหมดที่ส่งให้กับทางการของยูเครนนั้นควรจะใช้เพื่อเสริมสร้างการปกป้องหรือว่าป้องกันยูเครนเท่านั้นไม่ใช่เอาไปใช้ในการโจมตีเป้าหมายบนดินแดนของรัสเซียค่ะในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในภูมิภาคคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตีภาคพื้นดินแบบเหนือความคาดหมายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยืนยันบอกว่าทหารยูเครนนั้นยังคงสามารถต้านทานไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่าแนวรบเข้ามาได้อย่างไรก็ตามเซเลนสกี้ยอมรับนะครับว่ามีความวิตกกังวลว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียที่ภูมิภาคคาคีฟอาจเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นระลอกแรกสู่การขยายขอบเขตปฏิบัติการภาคพื้นดินในวงกว้างไปสู่ภูมิภาคอื่นของยูเครนด้วยทั้งนี้ผู้นำยูเครนยืนกรานครับไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติการที่ภูมิภาคคาคีฟคือความสำเร็จของรัสเซียแต่บรรยากาศของสถานการณ์ในเวลานี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับว่ามีความเป็นไปได้มากที่กองทัพรัสเซียนั้นจะรุกคืบเข้ามาลึกในอนาคตขณะเดียวกันนั้นเซเลนสกี้นั้นยังเรียกร้องให้ตะวันตกนั้นให้การสนับสนุนเพิ่มเติมโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศบอกว่าตอนนี้มันเหลืออยู่เพียง 25% ของทั้งที่ต้องการแล้วนะครับและเปิดเผยด้วยว่ากองทัพยูเครนนั้นต้องการเครื่องบินรบF-16 ประมาณ120ถึง130ลำเซเลนสกี้บอกว่าถ้าได้เครื่องบินรบ F-16 ขนาดนี้นะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ